ค่ะวงจรแรกนะคะก็คือวงจร power supply หรือวงจรแหล่งจ่ายวงจรนี้ทำหน้าที่แปลงไฟ AC 220 โวลต์ให้เป็นไฟ DC 12 โวลต์โดยทำการตรวจสอบการทำงานของวงจรได้โดยนำมิเตอร์มาตั้งค่าที่ย่าน DC ค่ะจากนั้นนำสายสีแดงขาบวกแตะที่เอาท์พุตฝั่งบวกค่ะขาสีดำแตะที่กราวค่ะมิเตอร์ก็จะแสดงค่าเท่ากับ 13.5 โวลต์ค่ะจากนั้นนำขาสีแดงย้ายมาแตะที่ขาเอาท์พุตไฟลบขาดำแตะที่ขากราวเหมือนเดิมจะแสดงค่า -13.3 โวลต์ค่ะส่วนไฟรวมนำขาดำที่แตะกราวไปแตะที่ไฟลบส่วนขาแดงไฟบวกก็จะได้ไฟรวม 26.9 โวลต์ค่ะค่ะนี่ก็คือวงจรที่2นะคะก็คือวงจรขยายสัญญาณโดยใช้ VJT ฝั่งนี้ก็คือฝั่ง Input ฝั่งนี้ก็คือฝั่ง Output แล้วก็นี่ก็คือแหล่งจ่ายไฟ 2 โวลต์โดยแหล่งจ่ายไฟ 2 โวลต์ก็จ่ายมาจากวงจรจ่ายไฟ 2 โวลต์นี้นะคะต่อไปเราก็มาวัดสโคปกันเลยนะคะโดยนำสายส่งสัญญาณของสโคปมาต่อกับฝั่ง Output แล้วก็นำสายสีเหลืองของสโคปไปต่อกับฝั่ง Input แล้วก็นำสายสีเขียวของสโคปไปต่อกับ Output ค่ะจะเห็นได้ว่าจะเกิดกราฟในลักษณะอย่างนี้นะคะค่ะวงจรนี้นะคะก็คือวงจรที่3เป็นวงจรขยายผลต่างโดยใช้ VJT โดยใช้ไฟ 12 โวลต์ปกติจะใช้เป็น 2 input นะคะแต่วันนี้จะมายกตัวอย่าง input เดียวทดสอบโดยใช้สโคปนะคะอันดับแรกก็คือต่อสายสีเขียวค่ะกับ Input เพื่อปล่อยสัญญาณ Input จากนั้นนำสายสีเขียวไปต่อกับที่ Output เพื่อวัดสัญญาณที่ออกจาก Output ค่ะจากนั้นก็มาดูกราฟที่เกิดขึ้นนะคะค่ะนี่ก็คือวงจรที่4นะคะก็คือวงจรขยายสัญญาณโดยใช้ Op Amp จะเห็นได้ว่าวงจรนี้ก็ได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ก็คือฝั่ง Output นะคะฝั่งนี้ก็คือฝั่ง Input ต่อไปก็คือเป็นฝั่งไฟเลี้ยงค่ะโดยจ่ายมาจากวงจรแหล่งจ่ายไฟ 2 โวลต์จากนั้นเรามาวัดสโคปกันเลยนะคะขั้นตอนในการวัดก็จะเหมือนกระบวนการก็จะเหมือนกับวงจรที่1ที่2ที่3ที่ได้กล่าวมานะคะลักษณะกราฟของวงจรที่4ก็จะในลักษณะแบบนี้ค่ะนี่ก็คือวงจรที่5นะคะก็คือวงจรขยายสัญญาณโดยใช้ Op Amp หลายภาคค่ะเห็นได้ว่านี่ก็เป็นวงจรที่ได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งของ Output ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของ Input ค่ะต่อไปก็เป็นฝั่งของแหล่งจ่ายไฟโดยจ่ายมาจากวงจรแหล่งจ่ายไฟ 2 โวลต์ค่ะต่อไปเรามาวัดสโคปกันนะคะโดยขั้นตอนในการวัดสโคปก็จะเหมือนขั้นตอนที่ได้กล่าวมาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะลักษณะของกราฟของวงจรที่5ก็มีลักษณะแบบนี้นะคะค่ะต่อไปนะคะก็คือวงจรที่6ค่ะวงจรเครื่องเสียงก็ได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งของ Output ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งของ Input ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของไฟเลี้ยงค่ะโดยจ่ายมาจากวงจรแหล่งจ่ายไฟ 2 โวลต์นะคะต่อไปเราก็มาทำการวัดสโคปกันเลยนะคะขั้นตอนในการวัดสโคปก็เหมือนกับขั้นตอนของวงจรแรกที่เราได้กล่าวมานะคะลักษณะของกราฟของวงจรที่6นี้มีลักษณะแบบนี้นะคะ